อีกไม่กี่วันแฟนเพลงชาวไทยก็จะได้พบกับโพสต์มาโลนศิลปินสุดปังขวัญใจวัยรุ่นยุคสตรีมมิงกับคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์โพส์มาโลน If You're w i l l i n Here IDB c r e a r i n g ทัวร์ n Bangkok เลยขอชวนทุกคนมาเช็คลิสต์เพลงฮิตของที่หมีก่อนจะไปสนุกพร้อมกันในวันที่14กันยายนนี้หลังจาก2เซตลิสต์จากทัวร์ประเทศก่อนหน้า เพลงแรกที่ห้ามพลาดต้องยกให้คองราต t u l a t i o n f e คว้ a โวซิงเกิลเปิดตัวของโพสต์มา o n นที่ไต่าชาร์ตอันดับหนึ่งของบิลบอร์ดท็อป200ในเวลาอันรวดเร็วทั้งยังกวารดรางวัลแพลตตินัมจากยอดขายถือเป็นเพลงแจ้งเกิดของโพสต์มา o n e และทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์จนถึงทุกวันนี้อีกเพลงหนึ่งที่ห้ามพลาด และคาดว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันดีก็ต้องยกให้ Sunflower, Feet, s w i l e เพลงประกอบภาพยนตร์ Spider-Man Into the Spider-Verse จากอัลบัม12 Karatutache อัลบ,บั้มเต็มชุดที่4 Sunflower ถือเป็นซิงเกิลฮิตจากอัลบ,บั้มที่กวาดรางวัลแพลตตินัมจากสมาคมผู้ประกอบกิจการเพลงของสหรัฐอเมริกา (RIAA) ไปถึง17ครั้ง และได้รับการยอมรับว่าเป็นซิงเกิลที่ฮิตที่สุดของยุคนี้และติดชาร์ตบิวบอร์ดยาวนานสูงสุดถึง39สัปดาห์ในอัลบั้มเดียวกันก็ยังมีผลงานเพลงน่ารักๆที่โพตี้ทําร่วมกับแรปเปอร์สาวสุดแซ่บโดจาแคทอย่าง I Like You A Happy Yay Song นอกจากจะครองใจแฟนเพลงทั่วโลกแล้วผลงานเพลงนี้ยังถูกเสนอชื่อเข้าทิงรางวัล Best Duo Group Performance จากเวทีแกรมมีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาออสตินผลงานอัลบั้มชุดล่าสุดที่โพสต์มาโลนออกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นที่ชื่นชอบของคอเพลงทั่วโลกโดยเฉพาะ Chemical ฟรีรีลีสแทร็กที่ผสานซซวอะคูสติกกับเนื้อหาโดนใจสไตล์โพตีและอีกหนึ่งบทเพลงที่ไม่ควรพลาดคือโฟกัสแทร็กของอัลบั้มนี้อย่าง enough is enough s ิงเกิลโทนหม่นที่ฟังแล้วอยากจะได้รับการโอบกอดจากใครสักคนหลายคนที่เคยดูการแสดงของเขาต่างพูดว่านี่คือยุคของโพสมาโลนแฟนๆชาวไทยจึงไม่ควรพลาดโอกาสสำคัญที่จะได้ดูการแสดงสดๆของซูเปอร์ ตารุ่นใหม่โคสมาโลน If you are here I'd be creating tour in Bangkok วันที่14กันยายนนี้ที่ Impact Challenger Hall รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก